GR3 matte black. ที่เรามีรถยนต์ใช้จริงกันคือคนพวกเราก็คือเชื่อมที่เราแต่ด้วยกันถึงก็รู้จักการที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันเรื่องสมัยนั้นสิ่งหนึ่งที่เรายึดถือก็ Zone's lovely. ผมมีความคิดว่าผมจะทำรถที่ให้มันสวยให้มันขี่เที่ยวได้สนุกสนานการจัดงานอีเวนต์สนุกเรามองเรื่องความสนุกเป็นหลักจากรุ่นสู่รุ่นว่าเราต้องการอะไรบ้างใช้การคุยกับคนที่ชอบสิ่งเดียวกันแล้วก็แนะนำกันมันโตช้านะแต่ว่ามันยั่งยืนภูมิใจนะพอคนบอกว่าเราได้รับโปรเจกต์ประสบการณ์มันเบอร์ว่าดีใจที่ได้ทำแล้วก็ภูมิใจด้วยที่ว่ายามาฮ่าเราทำเป็นที่เลือกบางสิ่งบางอย่างเลือกที่คุณชอบมากกว่าจะถึงเรื่องเราทำให้คนอื่นที่เราเห็นว่าเฮ้ยไม่หรือทุกประเทศเขามีมันตู้ปูตู้ออกมาสินค้าผมไม่ได้มองว่าเป็นแค่เรื่องรถอย่างเรื่องไลฟ์สไตล์ที่เรามีรถยนต์